พ่อของโอมาจ่ายมัดจำซื้ออาวุธอำนาจทำลายล้างสูงแต่เขาตายก่อนข้อตกลงจะบรรลุ หากโอมาซื้ออาวุธจริงๆไม่อยากจะคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นหัวหน้าครับแล้วพวกเราจะพกอาวุธได้ไหมครับไม่คุณทำได้เพียงแค่ช่วยเหลือและเป็นที่ปรึกษาในคดีนี้เท่านั้นผลงานกำกับของสแตนลีย์ตงยังยืนยันไม่ได้ว่าพวกเขาเกี่ยวข้องกับการจับตัวคุณฉินด้วยหรือเปล่าหรือเป็นผู้พ่อค้าอาวุธท่านนายยังอยากจะซื้อของอยู่แล้วก็ราคาคือ200 ล้านรับรองว่าได้ของดีแน่นอนพูดจริงๆนะฉันไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงฉันมีหน้าที่พาลูกทีมกลับมาเราต้องกลับมาอย่างผู้มีชัยแวนการ์ดหน่วยพิทักษ์ฟัดข้ามโลกระเบิดความมัน1 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์